มาอาร์ทิมิสนะครับใส่ของยังไงจัดทีมยังไงน้องถึงจะเก่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับอาร์ทิมิสใส่ของยังไงถึงจะเก่งใส่อุปกรณ์เซตไหนใช้คาร์ดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปบอกกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Artemis ผมขอบอกไว้ก่อนนะฮะในตัวนี้เนี่ยหลายคนนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับเกนบุกันอีกแล้วซึ่งผมก็จะขอพูดไว้ก่อนเลยว่าในตัวเกนบุเนี่ยที่คุณผู้ชมถามกันว่าเฮ้ยตัวมาแล้วนะครับสู้เกนบุไม่ได้อีกแล้วเอาจริงๆนะในการเล่นเนี่ยมันอยู่ที่การจัดคอมโบคุณผู้ชมไม่คิดจะจัดคอมโบหรอซึ่งในแต่ละทีมเนี่ยสมมุติว่าเขามีเกนบุได้เราจะมีไม่ได้หรอแน่นอนว่าเรามีได้ เรามีเกนบุแล้วแต่ทีมที่เหลือเนี่ยที่เราจะจัดเราจะจัดยังไงให้มันดีขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมคิดคอมโบกันนั่นแหละว่าตัววิเวียนเนี่ยเมื่อเอาไปเคลียร์เกนบุปุ๊บเนี่ยครับมันจะทำให้เกนบุเนี่ยเก่งขึ้นซึ่งถ้ามันไม่มีตัววิเวียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็เล่นไม่ได้เป็นประสิทธิภาพใช่ไหมก็เหมือนกันนะครับกับการจัดทีมเนี่ยเราไม่ได้กะเอามาชนะทางเลยโดยตรงแต่ว่าเรากะเอามาแก้ทางให้เราเนี่ยได้เปรียบยิ่งขึ้นเข้าใจไหมแต่ละตัวละครใหม่ๆนะคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับเราก็ต้องจัดทีมหาตัวมาลงคอมโบให้มันได้ดีที่สุดนั่นเองเหมือนกับที่เราเล่นกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยว่าเราเล่นคอมโบของเกนบูบวกกับวิเวียนแล้วทีเนี้ยถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นแบบนี้เราเล่นแบบนี้แล้วเราจะเอาอะไรมาเติมทีมเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นผมก็เลยจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครับสำหรับแนวทางการเล่นของผมนะอย่างแรกเลยนะครับในอุปกรณ์ที่ผมใส่เนี่ยสำหรับการ PVP PVE เนี่ยใช้เหมือนกันหมดนะครับก็จะเป็นในเซตอุปกรณ์ เซตอุปกรณ์นะครับเราจะเน้นใส่เร่งสกิลให้กับน้องเลย4ชิ้นเพราะว่าในส่วนของตัวอาร์ทิมิสเนี่ยมันเป็นตัวที่เน้นปล่อยอันติอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องเปิดอันติให้น้องจะมายืนยิงฟรีๆไม่ได้นะคือตัวน้องมันเน้นปล่อยอันติได้สบายๆอยู่แล้วโดยที่ไม่เปลืองในส่วนของตัวเกรดอันติเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมันแทบจะปล่อยฟรีได้ในบางครั้งเลยก็ว่าได้และก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะใส่เนี่ยให้มันใส่นะครับลดพลังงานถ้าไม่ตายเนี่ย ลงนะครับ1จุดคือมันจะมีบางรอบที่เราเนี่ยได้ทำการปล่อยสกิลแบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียค่าโทสะหรือค่าในส่วนของพลังงานถ้าไม่ตายเลยนะครับแม้แต่จุดเดียวดังนั้นใส่เซตนี้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปใส่เซตดาเมจอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะเน้นดาเมจแบบเพียวๆปั้นน้องเป็นดาเมจหลักๆอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็นธนูกับลูกปั้นก็ได้นะมันจะได้ชูดาเมจขึ้นมาหน่อยอะไรแบบนี้นี่เองแต่เซตนี้เนี่ย ผมเน้นเป็นตัวซับบวกกับมีดาเมจไปในระดับหนึ่งนั่นเองและในส่วนของตัวคลาสนะครับเราใช้เป็นมือยิงเทพไปเลยนะเพราะว่าตัวอาร์ทิมิสเนี่ยมันใช้สกิลอันติเมตทำให้มันโจมตีเร็วขึ้นอยู่แล้วก็จะได้สะสมสแต็กเนี่ยแล้วยิงคริแรงๆนั่นเองเนาะคุณผู้ชมส่วนอาวุธนะครับในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นอกหรือเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยเขาก็จะเน้นเล่นเป็นในส่วนของตัวปืนคนแคระนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเพิ่มดาเมจคริถึงน้องจะไม่ได้เป็นดาเมจหลักแต่ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปเนี่ยมันมีโอกาส 15%ที่จะไล่คุณสมบัติประเภทดีบัฟเนี่ยให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ1อันนั่นเองดังนั้นน่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เน้นเป็นดาเมจหลักแต่น้องมันได้โจมตีเร็วอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามมีโอกาสติดในส่วนของดีบัฟนั่นเองเนาะดังนั้นเราใส่เป็นแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมและในส่วนของการจัดทีมนะครับในการ PVE นะครับหรือก็คือด่านๆอะไรทั่วไปเนี่ยสำหรับทีมฟ้า ตัว Artemis นะครับจะใช้เป็นแบบนี้เลยซึ่งทีมมืดยังเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าตัวละครที่มันเป็นตัวหลักๆคีย์ทีมมืดยังมาไม่ค่อยเยอะมันก็จะมีพวกตัวของหงส์ไฟซึ่งเอาไปเล่นกับทีมไฟน่าจะดีที่สุดนะครับเอาไปเล่นกับทีมมืดลงโทษมันน้อยเนาะดังนั้นเนี่ยก็เอามาเล่นกับทีมฟ้านะครับนับว่าน่าจะดีในเรื่องการ PVE นะในการ PVE ดาเมจของทีมฟ้ามักจะล้นๆอยู่เสมอนะคุณผู้ชม ในทีมที่ผมจัดนะครับผมจัดเป็นแบบนี้เลยซึ่งดาเมจชูโรงเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวมิเมียนะฮะแล้วก็ตัวที่มันเป็นตัวบัฟก็จะเป็นตัวของอาร์ทิมิสนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งมันทำหน้าที่ได้ดีเพราะว่าสกิลที่มันมีเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเมื่อมันมีการสะสมสแต็กมันจะเข้าสู่สถานะจันทร์เต็มดวงเนี่ยมีการเพิ่มโจมตีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งที่มันได้เยอะมากแล้วความเร็วด้วยนะถ้าไม่ตายจะลดลงด้วย
และทุกครั้งที่มันเข้าสู่จันทร์เต็มดวงหรือออกจันทร์เต็มดวงอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีการนะครับยิงในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับที่มันยิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบทั้งทีมทำให้ป้องกันกายภาพฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสลดลงนะครับถึง 35%ต่อเนื่อง8วิเลยซึ่งเป็นดีบัฟแบบลดป้องกันกายภาพอะไรแบบนี้และจะใช้ถ้าไม่ตายเนี่ยบวกอีก1ด้วยสำหรับในส่วนของฝั่งตรงข้ามซึ่งมันปั่นป่วนมากอะเดี๋ยวเราลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะทีมเนี้ยเนี่ยถ้าเราเอามาลุย PVE อะบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวน้องไม่ว่าจะเข้าออกจันทร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนทุกตัวไม่ว่าจะเป็นการลดป้องกันกายภาพลงแล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้พลังงานท่าไม่ตายที่ค่อนข้างสูงขึ้นอันนี้สำหรับการ PVE เลยนะนี่นะครับลงมาปุ๊บน้องเปิดอันตินะครับจึ๊กนี่ฝั่งตรงข้ามติดการใช้อันติที่ต้องใช้ท่าไม่ตายเยอะแล้วนะแล้วน้องก็จะสะสมสแต็กนะครับทุกการยิงปกติ2 3ถึง5ปุ๊บยิง1ดอกนะครับแล้วเวลาน้องออกน้องก็จะยิงอีก1นะครับสะสมให้ครบ5ก็จะยิงอีก1นะครับนี่5แล้ว5ยัง2 3 4ยิงแล้วนะครับเห็นปะสะสม5ยิงแล้วก็ออกก็ยิงนะครับดังนั้นอ่ะบอกเลยว่าโคตรสุดแล้วดูเกรดถ้าไม่ตายฝั่งตรงข้ามที่มันใช้กันดิ14 15มันจะได้ใช้ได้ยังไงนะครับเนี่ยมันเป็นความโกงถ้าในเรื่องการ PVE ใครจะสู้น้องได้บอกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นตัวที่แบบทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถคอมโบอะไรได้เลยเห็นไหมแล้วก็ทำให้ดาเมจที่มันเป็นโจมตีระยะไกลฝั่งเราเนี่ยได้ชูลงนะครับกันแบบง่ายๆอะไรแบบนี้นี่เองเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมแบบ PVE นะครับที่เล่นแล้วรู้สึกดีที่สุดเพราะว่าทีมมืดยังเล่นไม่ค่อยได้เด้อทีมมืดเนี่ยมันจะยังเล่นไม่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครหลักๆที่เป็นคีย์หลักอะมันยังไม่ค่อยมาเนาะจะเอาหงส์ไฟมาเล่นเนี่ยมันก็กระไรอยู่เหมือนกันนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่หงส์ไฟเล่นกับทีมไฟมันจะเก่งกว่านะดังนั้นนะครับก็อาจจะต้องรอก่อนนะสำหรับทีมมืดนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวนักเวททีมมืดที่ยังไม่เข้าอะไรแบบเนี้ยคือมันยังขาดตัวอีกค่อนข้างเยอะสำหรับทีมมืดก็เลยแบบว่าถ้าจะเน้น PVE เนี่ยให้ไปเล่นทีมฟ้ามันจะดันง่ายที่สุดละสำหรับในด่านพวกเนี้ยเพราะว่าหลังๆมาเราต้องใช้3ทีมผมใช้ทีมแสงดัน1อันนะครับสบายอยู่แล้วใช้ทีมไฟนะครับดัน1อันเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาเมจแบบล้นๆมีตัวบัฟดาเมจให้พร้อมแล้วก็ทีมที่3นี่แหละที่มันจะเป็นปัญหาแต่ตอนนี้มันจะเป็นทีมที่เล่นง่ายที่สุดแล้วโดยที่แบบปล่อยมันออโต้ได้เลยแบบสบายๆนี่ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆในการ PVE ของตัวน้องนะครับไม่ได้เป็นดาเมจชูโรงมากอาจจะต้องดาวสูงๆถึงจะทำดาเมจได้ดีแต่ที่แน่ๆเนี่ย ตัวน้องนะครับสามารถเอามาบัฟได้ทั้งทีมคือเก่งคนเดียวไม่พอพาเพื่อนเก่งแล้วถ้ายิ่งดาวมันสูงกว่าเนี้ยมันสามารถเป็นดาเมจชูโรงของทีมน้ำได้นะคุณผู้ชมแต่ของผมอะยังไม่ได้ปั้นให้มันเป็นชูโรงนะครับเพราะว่าเพิ่ง1ดาวแดงด้วยดังนั้นก็เลยเป็นแบบนี้ละกันไปเดี๋ยวเราไปต่อที่ PVP กันต่อดีกว่านะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคนที่เขาเล่นอะมักจะค่อนข้างเหมือนกันหมดเลยคือมันต้องใส่โพไซดอนอยู่แล้วเพื่อเอามากันตายของเกนบุใช่ไหมทีนี้ในการคอมโบเราก็ต้องจัดแล้วว่าเฮ้ย ทำยังไงให้ประสิทธิภาพของเกนบุเขานั้นน่ะมันลดลงนะครับซึ่งเฮ้ยถ้าเกนบุเขาไม่ค่อยได้ไม้ตายบ่อยๆหมายความว่าโล่เขาจะไม่ค่อยหนานะครับก็จะคุมโล่ไม่หนาเพื่อนๆเขาก็จะไม่ได้รับโล่ด้วยดังนั้นมันก็ทำให้ทีมเขาอะบางลงนะครับดังนั้นตัวที่มันสามารถเพิ่มแบบว่าในการใช้ถ้าไม่ตายเยอะๆมีตัวไหนบ้างล่ะอย่างทีมฝั่งเขาใช้เป็นตัวของตัวอาร์ t มิ s นะครับไม่ใช่ตัวอาร์ t นิสนะครับ เป็นการคุมให้ตัวเกนบุผมเนี่ยมันใช้เกรดทำให้ตายที่เยอะขึ้นนะครับเข้าใจไหมแล้วก็โพไซดอนก็อีก1แต้มนั่นเองเนาะดังนั้นเริ่มต้นมาผมต้องใช้ท่าไม่ตายอยู่ที่5เกรดถ้าใช้ไม่พอผมก็ไม่ได้อันติมันก็ทำให้โล่ไม่หนาก็จะตุยเอาใช่ไหมทีนี้ฝั่งเขาเราไม่ได้ใช้อาร์เทนิสเราใช้เป็นตัวของอาร์ t มิสเนี่ยมาทำได้ไหมทำได้นะครับถ้ายืนได้ครบ15วิบอกเลยว่าฝั่งเขาไม่ใช่แค่ตัวเดียวที่จะโดนนะ ฝั่งเขาทุกตัวถ้ายังยืนไหวเกรียมเลยนะครับเก็บไว้เลยไอ้ค่าไม้ตายเนี่ยให้เยอะๆที่สุดไม่งั้นก็ใช้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวลองลงไปให้ดูนะครับไม่ต้องรีบอันติน้องก็ได้นะลงมาของผมใช้5ของเขาใช้4นะเพราะว่าเขามีอัธนิตเนาะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เราหยอดไปสักพักหนึ่งนะครับนี่เขาใช้5เท่าเราแล้วนะนี่พอใช้5ปุ๊บตัวอื่นใช้6ใช้7ซึ่งมันโดนตัวนี้นะครับทำให้ต้องใช้เกรดถ้าไม่ตายที่ค่อนข้างเยอะ โอ้โฮเนี่ยเขาก็จะเจ็บกันแล้วทีมเขาหมดแต่ทีมเรายังไม่หมดไงคุณผู้ชมเนี่ยทีนี้ความได้เปรียบจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เราเห็นเปล่าคือถ้าบอกตรงๆว่าตัวมันสามารถหลบได้ไหมมันหลบได้0.5วิก็เอาเรื่องอะนะเมื่อกี้ร่มเกนบุกมาที่มันนะครับคุณผู้ชม
อ่ะเมื่อกี้ได้เห็นปะได้เห็นภาพไหมว่าตัวน้องอะมันมีการโดดร่มได้จริงนะแต่ว่ามันจะมีบางรอบที่โดดไม่พ้นกับบางรอบที่โดดพ้นนะเพราะว่าผมเนี่ยทดสอบมาตั้งแต่เช้าว่ามันจะกระโดดหลบร่มเกนบุเนี่ยได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมันมีแบบหลบไม่ได้แล้วก็หลบได้นะครับผมเนี่ยลงเป็นร้อยรอบอะเพื่อสำรวจว่าเอ้ยมันหลบได้ไหมสรุปแล้วคือมีโอกาสที่จะหลบได้นะครับหลบออกมาจากวงในส่วนของ สกิลอันที่มันเป็นสกิลร่มของตัวเกนบูเนี่ยได้ก็รอดไปนะครับแล้วก็ไอ้0.5วิที่เป็นอมตะของมันเนี่ยก็นับว่ามีประโยชน์เลยทีเดียวนั่นเองเนาะแถมมันทำให้ฝั่งตรงข้ามอะใช้ถ้าไม่ตายค่อนข้างเยอะมันทำให้ทีมเราน่ะได้เปรียบนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับให้เห็น อืมเขาเน้นแบบนี้เลยนะของเราเนี่ยดูดิปล่อยอันติไม่ได้นะครับเพราะว่าใช้5นู่นของเขาใช้แค่4เองแต่ทีนี้ถ้าตัวน้องมันยืนยิงฟรีได้เนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามใช้ในส่วนของค่าอันติค่อนข้างเยอะแล้วกาเบียลก็เยอะอะไรอย่างงี้ก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมดังนั้นได้เปรียบนะอืมเนี่ยนะครับเอาดิเอาดิเอาดิใช้4ของเรายังใช้3นะแค่ต่างกันแค่1นี่ก็เอาแล้วคุณผู้ชม จบเราให้เห็นภาพแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเนี่ยมันเล่นได้นะในการ PVP เนี่ยก็เล่นได้หรือจะเอาไปเล่น PVP กับทีมฟ้าก็สามารถเล่นได้นะแต่ถ้าคุณไปชนทีมแสงแล้วมาบอกอย่างที่บอกว่ามันสู้เกนบุไม่ได้มันก็อาจจะสู้ไม่ได้จริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าเอาจริงๆไหมมันต้องจัดทีมคอมโบให้ดีแล้วไอ้ตัวโกงๆอะสกิลที่หลบได้ดีๆมันยังไม่มีซึ่งน้องอะมีโอกาสที่จะหลบได้และก็มีโอกาสที่จะหลบไม่ได้ ถ้ามันหลบไม่ได้แล้วติด 0.5 วิน้องไม่ตายก็รอดไป แต่ถ้าติดแล้วใน 0.5 วิยังโดนอยู่เนี่ยมันอาจจะตายนะครับดังนั้นอ่ะก็เป็นแบบนี้เลย ซึ่งผมมองว่าน้องเก่งในตู้มันเลยเนี่ยผมมีโอกาสที่จะทำตัวน้องเนี่ยให้ขึ้นสัก4ดาวแดงเพราะว่าจะเอาภารกิจด้วยนั่นเองเนาะถ้าใครขึ้นลุงได้ใน ถ้าใครขึ้นรุ้งได้นะครับก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มกันไปอะไรแบบนี้นี่เองดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับในส่วนของตัว Artemis นะครับในการรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมมารีวิวค่อนข้างยาวเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเอาจริงๆนะคือมันไม่ได้มีอะไรให้น่าทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้มันทำไปแทบจะหมดแล้วก็เลยมารีวิวแบบให้เห็นภาพความสนุกกันนิดๆหน่อยๆแบบทดสอบเล่นๆกันนะคุณผู้ชม แล้วตัวน้องเนี่ยผมพาเข้าไปดูหน้าอันนั้นไม่ได้นะครับมันติดหน่มโน้มของน้องอะคุณผู้ชมคือแม่งเกมเนี่ยอันตรายมากเลยกลัวช่องจะโดนแบนกลัวช่องจะโดนปลิวนะครับคือแบบเราทำมานานนะสำหรับยูทูบเนี่ยก็เลยแบบกลัวเหมือนกันดังนั้นอ่ะก็เลยแบบอะไรที่มันต้องเลี่ยงมันก็เลี่ยงไปนะครับผมรู้ว่าติดแน่นอนเพราะเมื่อเช้าผมตัดลงไปแล้วดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ